ยุดนะใครอยู่ข้างนอกน่ะหยุดเคาะประตูได้แล้วคนจะหลับจะนอนเสียงเคาะประตูนั้นก็ยังคงดังต่อไปไม่หยุดหย่อนรันจังจ้องตาเขม็งไปที่ประตูนั้นด้วยความโมโหเพราะคิดว่าน่าจะมีคนที่พักคนอื่นมาเคาะกลั่นแกล้งเล่นน้อยหยุดเดี๋ยวนี้นะแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้นมีมือโผล่ออกมาจากประตูและกำลังจะพยายามยื่นมือมาที่รันจังตกใจสุดขีด